สมรนะคะวันนี้เนี่ยฝ้ายจะพามาถ่ายแต่ละมุมแต่ละจุดของรถรีโวโตโยต้ารีโวที่ราคาแพงที่สุดของรถโตโยต้ารีโวเลยก็ว่าได้นะคะราคาอยู่ที่1,239,000 1,239,000 บาทนะคะเป็นสีใหม่พิเศษหรือเรียกว่าสีแบบออกแนวสีแบบเขียวทหารนะคะเป็นรุ่นล็อกโครุ่นแต่งพิเศษนะคะก็วันนี้จะไม่ได้พูดรีวิวเพราะเคยรีวิวรุ่นนี้ไปแล้วนะคะเพราะเคยบอกรายละเอียดแบบสไตล์ต้นฝ้ายแต่ละจุดของรุ่นนี้ไปแล้วนะคะสรุปง่ายๆของรุ่นนี้คือรีโวนะคะเป็นรีโวตัวท็อปสุดเป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็น4ประตูราคา 1,239,000 ถ้าสีขาวมุกก็เพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนะคะกุญแจนะคะรุ่นนี้มีให้ทั้งหมด4ดอกกุญแจธรรมดา2ดอกกุญแจรีโมทแบบสมาร์ทคีย์อีก2ดอกเครื่องยนต์ 2008 ตัวนี้ 204 แรงม้าตามเดิมและมีช่องทางการเลือกในการขับขี่แบบ4 wheel ได้ด้วยนะคะวันนี้ฝ้ายจะพาไปชมแบบการถ่ายสโลว์แต่ละจุดแต่ละมุมแต่ถ้าลูกค้าหรือท่านผู้ชมคนไหนสงสัยในแต่ละจุดว่าตรงนั้นมีไหมอันนี้มีไหมมีสีอะไรบ้างดาวเท่าไหร่ยังไงฝ้ายจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะมาตอบให้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะไปชมกันค่ะ